เพื่อนๆค่ะต้นเฟื่องฟ้าของนางซึ่งเป็นสีโอรสโค่นค่ะคือหักไม่ถึงกับหักค่ะเพื่อนๆเขาสูงมากนางทำให้เขาเป็นทรงสูงนะคะทีนี้ลวดที่มัดกับเสาอะค่ะเพื่อนๆค่ะขาดค่ะลมแรงครั้งหนึ่งตีเมื่อวานนี้ขาดลวดขาดเขาก็เลยโน้มงอลงมาไม่ถึงกระหักค่ะทีนี้นางจะกู้เขาละค่ะเพื่อนๆมาช่วยนางเอาเฟื่องฟ้าขึ้นตั้งด้วยกันนะคะเสร็จแล้วค่ะเอาขึ้นได้แล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่มาช่วยนะคะรักเพื่อนๆค่ะ